ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 96 พยานที่เป็นคนหูหนวกหรือเป็นใบ้หรือทั้งหูหนวกและเป็นใบ้นั้นอาจถูกถามหรือให้คำตอบโดยวิธีเขียนหนังสือหรือโดยวิธีอื่นใดที่สมควรได้และคำเบิกความของบุคคลนั้นๆให้ถือว่าเป็นคำพยานบุคคลตามประมวลกฎหมายนี้